สถาปัตยกรรมทั่วไปบนโลกนั้นขับเคลื่อนด้วยแนวคิดการก่อร่างสร้างขึ้นด้วยการนำอิฐไม้หรือปูนมาประกอบเข้าด้วยกันแต่ก็ยังมีงานสร้างสรรค์อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ปรัชญาการสกัดเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกไปจนเหลือเพียงความวิจิตรการตาที่ซ่อนอยู่ภายในเนื้อหินคลิปนี้จะพาทุกคนไปไขความลับของสถาปัตยกรรมหินสกัดมรดกโลกที่ซุกซ่อนความซับซ้อนทางวิศวกรรมและดาราศาสตร์เอาไว้ด้วยกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมืองลาลิเบลาประเทศเอธิโอเปียเป็นที่ตั้งของโบสถ์นักบุญจอร์จซึ่งเป็นหนึ่งในโบสถ์11แห่งที่ถูกสกัดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่12กษัตริย์เกเบรเมสเคลลาลิเบลาทรงมีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างกรุงเยรูซาเล็มแห่งใหม่ขึ้นบนแผ่นดินแอฟริกาเนื่องจากเส้นทางแสวงบุญเดิมนั้นยากลำบากโบสถ์แห่งนี้ถูกสกัดลึกลงไปใต้ดินจากหินเท่าภูเขาไฟสีแดงลึกถึง15เมตรโดยมีความกว้าง 25x25 เมตรโดยวิศวกรโบราณต้องสกัดมวลหินออกไปกว่า 3,400 ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้ปรากฏเป็นโบสถ์รูปทรงไม้กางเขนกรีกและเบื้องหลังยังซ่อนความซับซ้อนของระบบวิศวกรรมชลศาสตร์มีการขุดคลองที่เรียกว่าแม่น้ำจอร์แดนเทียมและบ่อน้ำรับน้ำฝนเพื่อป้องกันไม่ให้โครงสร้างหินเท่าภูเขาไฟอุ้มความชื้นจนพังทลายมหาวิหารอาบูซิมเบลประเทศอียิปต์สลักลึกเข้าไปในหน้าผาหินทรายในสมัยฟาโรห์รามเสสที่2ด้านหน้าประดับด้วยรูปสลักขนาดยักษ์ของพระองค์เองถึง4องค์สูงถึง20เมตรวิหารแห่งนี้ผสานสถาปัตยกรรมเข้ากับดาราศาสตร์โดยทุกปีในวันที่21กุมภาพันธ์และ21ตุลาคมแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณจะสาดส่องลึกเข้าไป60เมตรทาบลงบนพระพักตร์ของรูปสลักเทพเจ้าและฟาโรห์ในห้องในสุดส่วนรูปสลักเทพทาเทพแห่งความมืดมิดเจตนาจะถูกทิ้งให้อยู่ในเงามืดในช่วงทศวรรษที่ 1964 ถึง 1968 การสร้างเขื่อนอัสวานกำลังจะทำให้วิหารจมอยู่ใต้ทะเลสาบนัสเซอร์องค์การยูเนสโกจึงริเริ่มภารกิจกู้ภัยโดยการตัดแบ่งวิหารออกเป็นบล็อกหินกว่า 1,036 ชิ้นแต่ละชิ้นหนัก 7-30 ตันชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกประกอบขึ้นใหม่บนโครงสร้างโดมคอนกรีตเสริมเหล็กที่สูงขึ้นไป65เมตรซึ่งแม้การประกอบกลับจะทำได้อย่างแนบเนียนสมบูรณ์แบบแต่ว่าตำแหน่งภูมิศาสตร์ที่เปลี่ยนไปทำให้ปรากฏการณ์แสงอาทิตย์สาดส่องเลื่อนเป็นวันที่22กุมภาพันธ์และ22ตุลาคมนครหินสีชมพูเปตราประเทศจอร์แดนมีวิหารอันคัสเน่ที่ถูกสกัดเข้าไปในหน้าผาหินทรายสีชมพูในช่วงรัชสมัยกษัตริย์อาเรตัสที่4แห่งอาณาจักรนาบาเทียนชื่ออันคัสเน่แปลว่าคลังสมบัติซึ่งมาจากความเชื่อของชาวเบดูอินที่ว่าโกดหินด้านบนสุดซ่อนสมบัติของฟาโรห์เอาไว้จนเกิดร่องรอยการยิงปืนใส่โกดเพื่อหวังจะครอบครองสมบัติในปี 2003 มีการขุดพบสุสานใต้ดิน4ห้องอยู่ใต้ลานทรายหน้าวิหารซึ่งยืนยันว่าสถานที่นี้คือสุสานหลวงปัจจุบันสถาปัตยกรรมกำลังถูกคุกคามจากกรดสเตียริกบนมือและการลูบคลำซ้ำๆของนักท่องเที่ยวที่ไปสัมผัสและพิงกำแพงทำให้หน้าผาหินยุบตัวลงถึง40มิลลิเมตรในเวลาไม่ถึง10ปีวิหารไกลลาดถ้ำเอโรราประเทศอินเดียถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สกัดจากก้อนหินก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกวิหารฮินดูสไตล์ดราวิเดียนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจำลองเขาไกลลาดช่างโบราณสกัดหินบาซอลต์ภูเขาไฟลงมาจากยอดเขาในแนวดิ่งโดยไม่ใช้นั่งร้านหินมวลมหาศาลกว่า 200,000 ถึง 400,000 ตันถูกตอกทำลายและขนย้ายออกไปวิศวกรรมโบราณนี้ยังมีการสร้างร่องระบายน้ำฝนและร่องระบายลมที่ผสานไปกับลวดลายเทพกรณำอย่างสมบูรณ์
กลุ่มวิหารปัญจรัฐะในเมืองมหาปริปุรัมประเทศอินเดียถูกสกัดจากเนินหินแกรนิตก้อนใหญ่ก้อนเดียวช่างแกะสลักแห่งราชวงศ์ปัลลวะประยุกต์ใช้รอยแยกตามธรรมชาติของหินแบ่งพื้นที่ออกเป็นวิหารขนาดย่อมที่ดูคล้ายรถม้าศึกสถานที่นี้เป็นเสมือนห้องทดลองทางสถาปัตยกรรมที่ช่างฝีมือโบราณจำลองรูปแบบอาคารไม้ของอินเดียมาสร้างเป็นหินสถาปัตยกรรมนี้ถูกทิ้งไว้ในสภาพกึ่งสำเร็จรูปทำให้เห็นร่องรอยของการสกัดหินจากบนลงล่างรูปแบบวิหารมีตั้งแต่วิหารที่มีหลังคาทรงกระท่อมไปจนถึงทรงถังเบียร์กลุ่มถ้ำอชันตาประเทศอินเดียเป็นพุทธสถานโบราณที่ถูกสกัดเข้าไปในหน้าผารูปเกือกม้าทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำสถานที่นี้ทำหน้าที่เป็นทั้งอารามและห้องสวดมนต์มาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาลถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบโดยทหารอังกฤษในปี 1819 ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติที่ใช้เทคนิคสีปูนแห้งโดยฉาบผนังด้วยโคลนผสมแกลบและมูลสัตว์หินภูเขาไฟบริเวณนี้มีแร่คลอโรเฟตที่ช่วยดูดซับรักษาระดับความเย็นและความชื้นทำหน้าที่เป็นเครื่องปรับอากาศธรรมชาติที่ปกป้องจิตรกรรมสีฝุ่นให้คงทนมายาวนานกว่าพันปีถ้ำผาหลงเหมินเมืองลั่วหยางประเทศจีนเริ่มต้นจากการสกัดหน้าผาหินปูนในศตวรรษที่ 5 และต่อเนื่องยาวนานนับ 500 ปีภายในประกอบไปด้วยคูหาถ้ำกว่า 2,345 แห่งและพระพุทธรูปกว่า 100,000 องค์ในยุคราชวงศ์ถังถ้ำเฟิ่งเซียนได้ประดิษฐานพระไวยโรจนะพุทธเจ้าสูงกว่า 17 เมตรนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าพระพักตร์ถูกสลักให้คล้ายคลึงกับจักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียนเพื่อใช้พุทธศิลป์สร้างความชอบธรรมทางการเมืองและตอกย้ำอำนาจของสตรีผู้ปกครองในทุ่งทะเลเจดีพุกามประเทศเมียนมาถ้ำจันสิตาอูมินเป็นอุโมงค์มืดมิดใต้ดินที่ซ่อนจิตรกรรมฝาผนังบันทึกประวัติศาสตร์ยุคที่มองโกของกุบไลคานเข้ามารุกรานส่วนที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียมีอนุสรณ์สถานกุนุงกาวีถูกสลักลงไปในหน้าผาหินเท่าภูเขาไฟริมแม่น้ำประกอบไปด้วยศาสนสถานจันทิ10 องค์ที่สูงกว่า 7 เมตรวิหารของกษัตริย์และเหล่าสนมมีขนาดใกล้เคียงกันสะท้อนคติการรวมพลังชีวิตที่ไม่แบ่งแยกชนชั้นในโลกหลังความตายเขตเมืองเก่าซาซีดีมาเตราประเทศอิตาลีเป็นที่อยู่อาศัยที่สลักเข้าไปในหินปูนแคลคาเรไนตูโฟและมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมาอย่างยาวนานกว่า 9,000 ปีในยุค 1950 รัฐบาลอิตาลีมองว่าเมืองนี้เป็นความน่าอับอายจากปัญหาความแออัดและโรคระบาดจนต้องอพยพผู้คนออกไปเครือข่ายถ้ำกว่า70%ของเมืองซ่อนอ่างเก็บน้ำขนาดยักษ์ปาโลมบาโรลุงโกที่เคลือบด้วยปูนกันซึมโบราณแสดงถึงภูมิปัญญาการจัดการน้ำใต้ดินปัจจุบันซาซี่กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวและสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์โดมอนุสรณ์สถานแห่งทีโอดอริกเมืองราเวนนาประเทศอิตาลีสร้างขึ้นในปี 520 สำหรับกษัตริย์ทีโอดอริกมหาราชโดยสุสานแห่งนี้มีหลังคาโดมที่สร้างจากหินอิสเตรียนก้อนเดียวที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเกือบ 11 เมตรและหนักถึง 300 ตันปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้คือผู้คนในศตวรรษที่ 6 เคลื่อนย้ายก้อนหินจากเหมืองที่อยู่ห่างออกไป 400 กิโลเมตรและยกขึ้นไปวางบนยอดสุสานสูง 10 เมตรได้อย่างไรโดยมีทฤษฎีว่าอาจจะใช้วิศวกรรมอุทกศาสตร์โดยทฤษฎีนี้เสนอว่ามีการสร้างทำนบกักน้ำรอบอาคารเพื่อให้น้ำหนุนสูงขึ้นและใช้แพดันหินขึ้นไปวางทับโครงสร้างได้อย่างพอดีแม้การเวลาจะผ่านไปหลายพันปีโครงสร้างเหล่านี้ยังคงยืนหยัดเป็นมรดกทางศิลปะและวิศวกรรมในปัจจุบันองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนสถานที่สกัดหินโบราณเหล่านี้หลายแห่งเป็นมรดกโลกเพื่อจัดสรรทุนและนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นการสแกนด้วยเลเซอร์3มิติเข้ามาช่วยวิเคราะห์และป้องกันการพังทลายจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว